มาเจอกันอีกแล้วท่านผู้ชมคลิปนี้บันทึกการเดินทางของมิลาในกรุงเทพเนี่ยน่ารักและก็สนุกสนานจังเลยค่ะเรื่องราวทั้งหมดเหมือนกำลังผจญภัยสุดตื่นเต้นในเมืองไทยเลยนะคะเรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นขึ้นในค่ำคืนที่แสนคึกคักของกรุงเทพมหานครค่ะทันทีที่ภาพเปิดตัวขึ้นมาท่านผู้ชมก็จะได้เห็นแสงไฟระยิบระยับผู้คนที่เดินสวนกันไปมาบนถนนใหญ่มันเป็นการโปรยเรื่องที่น่าดูชมสุดๆเลยค่ะจากนั้นก็เป็นคลิปตัดสั้นๆที่ทำให้ใจเต้นตึกตักไม่ว่าจะเป็นวัดพระแก้วที่สง่างามริมแม่น้ำตึกสูงเสียดฟ้าตลาดอาหารที่มีของอร่อยวางเรียงรายเห็นแล้วท้องร้องเลยค่ะมิลาพาเราไปซูมดูความอร่อยแบบจัดเต็มทั้งก๋วยเตี๋ยวเรือรสเด็ดแกงส้มกุ้งสีสวยส้มตำหรือยำรสแซ่บและที่พลาดไม่ได้เลยก็คือข้าวเหนียวมะม่วงโอ้ยแค่คิดก็ฟินแล้วค่ะนอกจากนี้ยังมีภาพตอนที่เธอไปช้อปปิ้งในห้างหรูหรือแม้แต่ตอนที่ได้เจอกับสัตว์เลื้อยคลานที่ทำให้เธอประหลาดใจด้วยค่ะการเดินทางอันแสนยาวนานเริ่มต้นที่อัมสเตอร์ดัมก่อนจะไปแวะพักต่อเครื่องที่เซี่ยงไฮ้แบบยาวนานถึง7 ชั่วโมงครึ่งโอ้โหต้องมีความอดทนสูงมากๆเลยนะคะกว่าจะมาถึงจุดหมายปลายทางที่กรุงเทพได้แต่ความเหนื่อยล้าก็หายเป็นปลิดทิ้งทันทีที่ทั้งคู่มาถึงที่พักสุดหรูลิทโฮเทลห้องพักที่นี่คือที่สุดเตียงสีขาวนุ่มนิ่มชวนให้ทิ้งตัวลงนอนแถมยังมีอ่างอาบน้ำที่สามารถเปลี่ยนไฟนีออนได้ด้วยนะคะมันช่างเป็นการต้อนรับที่น่าประทับใจจริงๆค่ะมิลาคนสวยก็แนะนำตัวอย่างเป็นทางการเธอบอกว่าทริปนี้จะอยู่ในเมืองไทยถึง15 วันโดยจะเริ่มลุยที่กรุงเทพก่อนจากนั้นจะบินขึ้นเหนือไปเชียงใหม่แล้วลงใต้ไปดำน้ำที่เกาะเต่าด้วยค่ะเธอบอกว่าจะมีวิดีโอมาเล่าให้ฟังอีกหลายตอนเลยนะคะยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกันนะเช้าวันแรกสิ่งที่มิลาบอกว่าต้องทำเป็นอันดับแรกเลยก็คือไปหาอาหารเช้าที่ร้าน7-Eleven เธอดูตื่นตาตื่นใจกับตัวเลือกอาหารที่มีมากมายละล้านตาไปหมดเลยค่ะจนกระทั่งพูดไม่ออกเลยว่าจะเลือกอะไรดีในที่สุดเธอก็ตัดสินใจลองครัวซองแซนด์วิชที่ดังใน TikTok แต่เลือกไส้แบบไทยๆคือหมูหยองพริกเผาซึ่งเธอปลื้มมากเพราะรสชาติมันออกหวานเผ็ดนิดๆฟังดูน่าอร่อยจังเลยนะคะส่วนเพื่อนของเธอลองแซนด์วิชไส้ชีสและไส้กรอกแต่ดูเหมือนว่าเขาจะแอบคิดถึงแซนด์วิชธรรมดาที่สนามบินมากกว่าเล็กน้อยนะคะหลังจากอิ่มท้องแล้วพวกเธอก็เริ่มต้นการผจญไฟด้วยการเรียกใช้บริการมอเตอร์ไซค์รับจ้างเป็นครั้งแรกและจุดหมายปลายทางก็คือวัดพระแก้วที่สง่างามค่ะแต่พอมาถึงโอ้โหเกิดเรื่องไม่คาดคิดขึ้นพวกเธอไม่ได้เตรียมชุดที่เรียบร้อยพอสำหรับเข้าวัดก็เลยต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าด้วยการไปซื้อกางเกงลายช้างหรือ Elephant Pants มาสวมใส่ด้วยค่ะนี่เป็นประสบการณ์ที่นักท่องเที่ยวต่างชาติหลายคนต้องเจอเลยนะคะทั้งคู่ถ่ายรูปอวดกางเกงสุดฮิตนี้อย่างสนุกสนานแถมเพื่อนของเธอก็ยังแซวว่ามันทำให้เธอดูดีมากอีกด้วยค่ะเมื่อเข้าไปข้างในความงดงามของวัดพระแก้วและพระปรางสีทองก็ทำให้ทุกคนตะลุงไปเลยค่ะมิลาสังเกตเห็นว่านักท่องเที่ยวคนอื่นก็ใส่กางเกงลายช้างเหมือนกันหมดเลยเป็นการบังเอิญที่น่ารักมากๆเลยนะคะและเธอก็ยังแซวเพื่อนของเธอว่าเป็นคนฮอตในกางเกงช้างด้วยก่อนเข้าไปชมด้านในทั้งคู่ต้องยืนเข้าคิวและถอดรองเท้าก่อนและเป็นธรรมเนียมนะคะที่เธอจะแอบบ่นเรื่องกลิ่นเล็กน้อยหน่อยแต่มันก็เป็นเรื่องตลกที่เจอได้เวลาเข้าวัดเลยค่ะหลังจากชื่นชมสถาปัตยกรรมสุดอลังการเช่นพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทและรูปปั้นช้างแล้วมิลาก็สรุปว่านี่คือไฮไลท์ทางวัฒนธรรมที่ไม่ควรพลาดของทริปนี้จริงๆค่ะจากนั้นซึบซ้ำเรื่องราวทางประวัติศาสตร์แล้วมิลากับเพื่อนก็มุ่งหน้าไปยังร้านกาแฟที่ชื่อว่า After the Rain ซึ่งเป็นร้านที่สามารถพายเรือในแม่น้ำเล็กๆได้ด้วยค่ะแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือร้านปิดในวันจันทร์โอ้โหทั้งที่เดินทางมาจากในเมืองตั้ง30 นาทีและตารางเที่ยวก็แน่นมากด้วยมิลาถึงกับออกอาการผิดหวังอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะเป็นเรื่องที่น่าเสียดายจริงๆนะคะแต่ในความผิดหวังก็มีความบังเอิญที่น่ารักซ่อนอยู่ค่ะ
พวกเขาเดินไปเจอตลาดท้องถิ่นโดยไม่ได้ตั้งใจและตัดสินใจที่จะลองชิมอาหารข้างทางที่นี่ดูและเมนูแรกที่พวกเธอเลือกก็คือข้าวเหนียวมะม่วงเป็นการกินครั้งแรกของพวกเขาเลยค่ะตามวิธีกรรมของพวกเขามิลาได้รับช้อนแรกเธอถึงกับประหลาดใจว่ามันไม่ร้อนเลยแต่พอได้ลองชิมเท่านั้นแหละค่ะเธอชอบมะม่วงที่หวานฉ่ำและที่สำคัญคือเธอชอบความกรุบกรอบที่มาจากถั่วที่โรยหน้าด้วยหลายคนอาจจะแปลกใจว่าต้องกินแบบอุ่นไหมแต่จริงๆแล้วข้าวเหนียวมะม่วงจะเสิร์ฟแบบอุณหภูมิห้องหรือเย็นค่ะเธอสรุปว่ามันเป็นส่วนผสมที่ลงตัวและอร่อยมากๆเลยค่ะภารกิจต่อไปคือตามล่าหาผัดกะเพราในตำนานพวกเธอเดินทางไปที่ร้าน Original ผัดกระเพรา1993เพื่อลองเมนูสุดยอดนี้ค่ะมิลาจิบชาเย็นดับกระหายส่วนเพื่อนของเธอบอกอย่างหนักแน่นว่าเขามาเมืองไทยก็เพื่อเมนูนี้โดยเฉพาะเลยเมื่อผัดกระเพราเนื้อบดราดข้าวพร้อมไข่ดาววางตรงหน้ามิลาลองชิมคำแรกแล้วก็ถึงกับร้องออกมาว่ามันเผ็ดเกินไปในตอนแรกเลยค่ะแต่พอได้ลองผสมกับไข่ดาวนุ่มๆแล้วรสชาติมันก็ดีขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อและเธอก็ยอมรับในที่สุดว่ามันอร่อยสุดๆไปเลยค่ะแม้ว่าจะเผ็ดมากก็ตามนะคะเพื่อนของเธอถึงกับต้องดื่มน้ำจนหมดแก้วเลยค่ะนี่เป็นเรื่องที่ตลกมากๆนะคะเพราะใครที่กินผัดกะเพราครั้งแรกก็จะเจอประสบการณ์เผ็ดๆแบบนี้เหมือนกันหมดเลยค่ะหลังจากเผ็ดร้อนกันไปแล้วพวกเขาก็นั่งมอเตอร์ไซค์รับจ้างอีกครั้งหนึ่งมิลายืนยันว่านี่คือวิธีการเดินทางในกรุงเทพที่ดีที่สุดแล้วค่ะเธอสนุกกับสายลมที่พัดประทะใบหน้ามากและก็มาถึงไอคอนสยามห้างสรรพสินค้าที่ใหญ่โตและสวยงามอลังการมากๆมิลาแนะนำให้ทุกคนไปดูร้าน Gentlewoman แบรนด์ไทยที่กำลังฮิตสุดๆค่ะจากนั้นเธอก็เข้าไปในร้าน Lululemon เธอดีใจมากที่ที่นี่มีตัวเลือกสีและขนาดมากกว่าที่ประเทศเนเธอร์แลนด์เธอถึงกับรู้สึกเหมือนเป็นคุณแม่พิลาทิสสุดรวยเลยค่ะช่วงเวลาที่น่ารักที่สุดก็มาถึงมิลาลงมาที่ชั้นล่างพร้อมกับความดีใจที่เพื่อนของเธอซื้อชุดออกกำลังกายให้เป็นของขวัญวันเกิดครบรอบ28 ปีเธอได้ชุดไปถึง3ชิ้นในสีเดียวกันเลยนะคะถึงแม้จะบ่นว่าเริ่มใช้จ่ายเกินตัวไปแล้วแต่เธอก็สรุปอย่างน่ารักว่าที่นี่ถูกกว่าและมีของลดราคาด้วยก็ต้องซื้อสิคะก่อนจะจบทริปผจญภัยในวันแรกพวกเขาก็เดินผ่านร้านที่ขายหมูหั่นทั้งตัวมิลลาถึงกับแซวเพื่อนของเธอว่าเจฟคุณมาทำอะไรที่นี่ซึ่งเป็นการแซวที่น่ารักมากๆนะคะสุดท้ายพวกเขาซื้อน้ำมะพร้าวอ่อนและมิลาก็แสดงความประหลาดใจกับขนาดของมะพร้าวลูกใหญ่มากที่เธอแทบจะถือมือเดียวไม่ไหวและการผจญภัยในวันแรกก็จบลงด้วยภาพที่ทั้งคู่กำลังนั่งรถตุ๊กๆในยามค่ำคืนเป็นการปิดท้ายที่สมบูรณ์แบบและน่าสนุกสุดๆไปเลยค่ะท่านผู้ชมมาต่อเนื่องการผจญภัยของมีลาในกรุงเทพกันต่อเลยนะคะรับรองว่าเรื่องราวต่อจากนี้เต็มไปด้วยสีสันแสงไฟและความอร่อยจนน้ำลายสอเลยค่ะหลังจากช้อปปิ้งกันเหนื่อยที่ไอคอนสยามมีลาและเพื่อนก็เริ่มภารกิจยามค่ำคืนด้วยการขึ้นรถตุ๊กๆสุดอลังการรถคันนี้ประดับไฟนีออนวิบวับสวยงามมากๆค่ะแม้มีลาจะบอกว่าราคามันค่อนข้างแพงสักหน่อยสำหรับการเดินทางแค่20นาทีตั้ง400 บาทนะคะแต่มันก็เป็นประสบการณ์ที่ต้องลองในกรุงเทพจริงๆค่ะเธอแสดงความสนุกสนานกับสายลมที่ตีหน้าอย่างเต็มที่เลยนะคะใครมาเมืองไทยก็ต้องลองนั่งให้ได้นะคะไม่นานพวกเธอก็มาถึงชัยนาทาวน์หรือเยาวราชที่เต็มไปด้วยผู้คนและป้ายไฟภาษาจีนสีแดงเหลืองสว่างไสวไปหมดเลยค่ะบรรยากาศที่คึกคักสุดๆเลยค่ะร้านอาหารแรกที่เพื่อนของมีลาแนะนำให้ไปคือร้านนายเอกพวกเธอสั่งก๋วยเตี๋ยวหลอดและซี่โครงหมูตุ๋นที่ดูน่าอร่อยมากๆค่ะมีลาชิมซี่โครงหมูตุ๋นแล้วถึงกับอุทานว่ามันนุ่มมากส่วนก๋วยเตี๋ยวหลอดนั้นน้ำซุปมีรสชาติของพริกไทยที่เข้มข้นมากจนเธอชื่นชมสุดๆเลยค่ะแถมราคาก็ถูกมากๆด้วยแค่70 บาทต่อชามเท่านั้นอาหารก็มาเสิร์ฟเร็วมากค่ะมีลาสรุปอย่างน่ารักว่าอาหารมาใน2นาทีและกินหมดใน5นาทีก็พร้อมไปร้านต่อไปแล้วเป็นนิสัยของนักชิมตัวจริงเลยนะคะ
ร้านที่2คือร้านอาหารทะเลริมทางชื่อเจ๊เล็กซีฟู้ดที่มีผู้คนนั่งกินกันเต็มถนนไปหมดเลยพวกเธอไม่พลาดสั่งเมนูเด็ดอย่างปูผัดผงกะหรี่และหอยลายผัดพริกเผามีลาชิมหอยลายก่อนแล้วบอกว่าอร่อยมากๆซอสรสชาติดีกว่าที่คิดไว้เยอะเลยค่ะส่วนเพื่อนของเธอก็คอนเฟิร์มว่าหอยสดมากๆส่วนปูผัดผงกะหรี่ก็มีเนื้อปูที่นุ่มนวลและรสชาติเค็มกลมกล่อมสุดๆไปเลยค่ะเป็นการผจญภัยด้านอาหารที่สำเร็จอย่างงดงามจริงๆค่ะก่อนจะกลับพวกเธอแวะร้านของหวานบ้าเฮ้าเถียมมีเพื่อทานพุดดิ้งลำไยหวานเย็นชื่นใจระหว่างทางก็เจอกับเด็กผู้ชายคนหนึ่งกำลังเต้นอยู่ข้างถนนอย่างสนุกสนานซึ่งเพิ่มความมีชีวิตชีวาให้กับการเดินเล่นยามค่ำคืนนี้มากเลยค่ะมีลาและเพื่อนสรุปวันแรกด้วยการบอกว่าพวกเขากินอาหารที่ดีมากๆและถึงเวลาต้องกลับไปพักผ่อนแล้วเพราะแอบเหนื่อยจากการเดินทางอยู่บ้างและจบวันด้วยการกล่าว see you tomorrow อย่างน่ารักค่ะต่อเริ่มวันที่2ด้วยบรรยากาศยามเช้าที่สดใสในเมืองพวกเขาพากันเดินไปร้านอาหารเช้าในตำนานอย่างโจ๊ก3ย่านใกล้ MBK มีลาสั่งโจ๊กใส่ไข่เค็มและไข่เยี่ยมม่าพร้อมหมูสับคอนเฟิร์มว่าโจ๊กที่นี่อร่อยสุดๆรสชาติกลมกล่อมมากๆถึงแม้ว่าเธอจะเขี่ยขิงออกเพราะไม่ชอบก็ตามใครไม่ชอบขิงแบบแอดก็ทำแบบนี้บ่อยค่ะหลังจากอิ่มโจ๊กแล้วพวกเขาก็ข้ามไปต่อของหวานที่ร้านปังเด็ดที่ขายขนมปังปิ้งเตาถ่านนุ่มๆพวกเขาซื้อขนมปังปิ้งหน้าครีมใบเตยและนมฮอกไกโดซึ่งมีลายกให้เป็นของหวานที่ยอดเยี่ยมหลังอาหารเช้าเลยค่ะหลังจากเติมพลังเสร็จสับมอเตอร์ไซค์รับจ้างก็มารับพวกเขาไปยัง Platinum Fashion Mall เมื่อมาถึง Platinum มิลาบอกว่าเป็นห้างที่มีชื่อเสียงเรื่องสินค้าเลียนแบบหรือสินค้าที่ได้แรงบันดาลใจมาจากแบรนด์ดังแต่หลังจากสำรวจไปเพียงเล็กน้อยเธอก็ตัดสินใจว่าที่นี่ไม่ใช่สำหรับเราและพอแล้วสำหรับการดูสินค้าเลียนแบบค่ะพวกเธอเลยเปลี่ยนใจไปที่ Central World ซึ่งมิลาชอบมากกว่าเพราะมีส่วนผสมของแบรนด์ตะวันตกและแบรนด์ท้องถิ่นที่ลงตัวกว่ามากเธอแวะร้านเครื่องสำอางและสกินแคร์และได้ซื้ออายไลเนอร์กับมาสคาร่าของแบรนด์ Clio รวมถึงขนตาปลอมแบบติดเองที่สามารถใช้ซ้ำได้โดยไม่ต้องใช้กาวมาตุนไว้ด้วยค่ะเหนื่อยจากการเดินก็ต้องพักนะคะพวกเขาแวะพักจิบเครื่องดื่มที่คาเฟ่เปอร์เซนต์อาราบิก้าใน Central World มิลาสั่งมัทฉะที่เธอลงความเห็นว่าออกขมเล็กน้อยส่วนเพื่อนของเธอก็ลองกาแฟไปค่ะจากนั้นพวกเขาก็เดินช้อปปิ้งต่อรอบสยามสแควร์ผ่านสยามสตรีทสตาร์และร้าน Gentle Woman อีกครั้งเพื่อนของเธอแวะร้านเสื้อผ้าแนววินเทจและเสื้อผ้าลายสนุกๆชื่อ Frank Garçon ด้วยค่ะถึงเวลาเติมพลังอีกครั้งพวกเขาแวะร้านก๋วยเตี๋ยวเรือเพื่อนของเธอสั่งก๋วยเตี๋ยวเรือเนื้อน้ำตกและยืนยันว่าอร่อยมากแถมยังไม่มีกลิ่นคาวเลือดเลยค่ะแต่ที่น่ารักคือมิลาแอบบ่นว่าบริกรลืมชามของเธอไปเป็นประสบการณ์ที่นักท่องเที่ยวก็เจอได้นะคะเวลาคนเยอะๆสุดท้ายเธอก็ได้ชามของตัวเองพร้อมน้ำอัดลมมาทานคู่กันอย่างอร่อยค่ะหลังอาหารคาวก็ต้องมีของหวานนะคะพวกเขาเดินไปที่ MBK Center เพื่อไปร้าน After Youเพื่อนของเธอโชว์ใบเสร็จให้เห็นเมนู Baby Mango Sticky Rice Kakigori หรือบิงซูข้าวเหนียวมะม่วงไซส์เบบีที่เพื่อนไทยแนะนำมาแต่พอขนมมาเสิร์ฟมิลาถึงกับอุทานว่า Baby Size So Mega ไซส์เบบีใหญ่มากเพราะว่ามันใหญ่โตกว่าที่คิดไว้เยอะมากเลยค่ะแต่พอได้ชิมทั้งคู่ก็ลงความเห็นว่ามันอร่อยมากและดีงามมากจนต้องยกนิ้วให้เลยค่ะการช้อปปิ้งยังไม่จบพวกเขากลับไปสำรวจ MBK Center ที่มีร้านขายเสื้อผ้าสั่งตัดและเพื่อนของเธอก็เข้าวัดตัวเพื่อตัดเสื้อผ้าด้วยนะคะนอกจากนี้ยังแวะร้านขายของญี่ปุ่นอย่างดอนกิที่มิลาถึงกับบอกว่ารู้สึกท่วมท้นไปหมดกับสินค้าญี่ปุ่นมากมายและอุทานคำว่าทาวายิออกมาเลยค่ะและแล้วก็ถึงมื้อค่ำพวกเขาไปที่ร้านส้มซีฟู้ดเพื่อลองเมนูเด็ดอย่างปูอบวุ้นเส้น
โดยมีผ้าปูสดๆก่อนนำไปปรุงด้วยนะคะมิลาบอกว่ารสชาติซึมซับเข้าไปในวุ้นเส้นได้อย่างล้ำลึกและอร่อยมากๆส่วนเพื่อนของเธอก็มีความสุขกับการดูดเนื้อปูออกจากกระดองมิลาถึงกับใช้คำแสลงว่า this is buzzing เพื่อบรรยายความฟินเลยค่ะมิลาเล่าว่าแผนการกินของพวกเขาคือการทานอาหารเรียกน้ำย่อยอาหารจานหลักและของหวานในร้านที่แตกต่างกันหลังจากทานปูอบวุ้นเส้นอาหารเรียกน้ำย่อยไปแล้วพวกเขาก็เดินสำรวจร้านอาหารริมถนนและสตรีทฟู้ดในสยามสแควร์ที่ยังคึกคักไปด้วยผู้คนสุดท้ายพวกเขาตัดสินใจไปจบที่ร้านเจโอที่โด่งดังมิลาบอกว่าคนส่วนใหญ่มาที่นี่เพื่อทานมาม่าต้มยำสุดอลังการที่มีการนำเสนอที่ยิ่งใหญ่ด้วยกุ้งปูหมึกและไข่เป็นการยกระดับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปให้พรีเมียมสุดๆเลยค่ะพวกเขาใช้แอปพลิเคชันจองคิวเพื่อจัดการกับคิวที่ยาวเป็นหางว่าวคิวที่100เนี่ยต้องรอประมาณ 1.5 ชั่วโมงซึ่งทำให้ไม่ต้องยืนรอหน้าร้านนานๆค่ะระหว่างรอพวกเขาได้มะพร้าวอ่อนและหอยเชลล์ทอดมาเป็นออเดิร์ฟก่อนค่ะเมื่อมาม่าต้มยำชามใหญ่มาถึงพวกเขาก็คลุกส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันอย่างตั้งใจเพื่อนของเธอลองชิมและพิจารณาอย่างจริงจังว่าคุ้มค่ากับที่รอคอยไหมตอนแรกเขาคิดว่าอาจจะไม่แต่ก็ยังคงซดน้ำซุปต่อไปอย่างอร่อยและสุดท้ายก็ยอมรับว่า yes อร่อยจริงๆมิลาและเพื่อนของเธอกำลังเพลิดเพลินกับมาม่าต้มยำมื้อค่ำที่ร้านเจโอนะคะเป็นทริปในกรุงเทพ2 วันที่เต็มอิ่มและอร่อยสุดๆไปเลยค่ะหลังจากทานมาม่าต้มยำในตำนานที่ร้านเจโอไปแล้วมิลาและเพื่อนก็ไม่พลาดทำตามแผนเด็ดที่วางไว้นั่นคือการไปปิดท้ายค่ำคืนที่ Rooftop Bar สุดหรูพวกเธอมาถึงที่ Pastel Rooftop Bar ที่มีวิวทิวทัศน์ยามค่ำคืนของตึกสูงเสียดฟ้าในกรุงเทพที่สวยงามจนต้องตะลึงไปเลยค่ะพนักงานเสิร์ฟก็นำค็อกเทลแก้วใหญ่สุดอลังการมาเสิร์ฟและมีเรื่องตลกเล็กๆเกิดขึ้นเมื่อพนักงานเผลอมายืนบังกล้องซะงั้นแต่ที่น่ารักคือตอนที่พวกเขาเสิร์ฟทีรามิสุค่ะพนักงานมีการแสดงเล็กๆน้อยๆให้ดูด้วยมิลาชิมแล้วบอกว่าทีรามิสุที่นี่ค่อนข้างดีทีเดียวเป็นการเริ่มต้นของหวานที่หรูหรามากๆเลยค่ะแต่ค่ำคืนที่แสนวิเศษยังไม่จบนะคะพวกเขาย้ายไปที่บาร์แจ๊สชื่อว่า Abandoned Mansion ที่มีบรรยากาศสุดแสนจะดีงามและมีดนตรีแจ๊สแสดงสดค่ะมิลาบอกว่าที่นี่มี good vibes มากๆนักร้องบนเวทีถึงกับลงมาทักทายแขกแบบเป็นกันเองด้วยค่ะพวกเขาสั่งค็อกเทลที่มีหน้าตาแปลกๆและน่ารักสุดๆอย่างแก้วที่มีป๊อปคอร์นหรือแก้วที่มีรูปทรงเหมือนหุ่นตุ๊กตาพวกเธอนั่งจิบเครื่องดื่มและฟังดนตรีอย่างเพลิดเพลินเป็นการจบคืนสุดท้ายในกรุงเทพที่แสนจะโรแมนติกและสมบูรณ์แบบจริงๆค่ะเช้าวันใหม่มิลาในแว่นกันแดดสุดชิคก็มาบันทึกวิดีโอจากห้องพักเธอบอกว่าคืนนี้พวกเขาจะเดินทางไปเชียงใหม่แล้วค่ะและเพราะว่ามีเวลาไม่มากนักมิลาจึงตัดสินใจที่จะไปทำอาหารเช้าที่ 7-Eleven อีกครั้งเพื่อนของเธอคือมาวินก็ใส่แว่นกันแดดเหมือนกันและพยายามสร้างความสนุกสนานในร้านอย่างเต็มที่เลยค่ะพวกเขาซื้ออาหารมากมายทั้งซาลาเปาไส้หมูสับไข่เค็มขนมปังปิ้งไส้แฮมและสับปะรดขนมปังไส้กรอกและชาไทยร้อนมิลาลองชิมขนมปังปิ้งไส้แฮมและสับปะรดแต่เธอบอกว่าสับปะรดทำให้รสชาติเสียไปหน่อยโอ้โหรสชาติอาจจะไม่ถูกปากเธอแต่ก็เป็นเรื่องที่น่ารักนะคะที่ได้ลองอะไรใหม่ๆเธอยกให้ซาลาเปาไส้หมูสับไข่เค็มเป็นที่สุดเธอสรุปว่า cannot ever go wrong with bao ซาลาเปาเนี่ยไม่เคยพลาดเลยแม้ไข่เค็มจะออกแห้งไปนิดหน่อยก็ตามค่ะเป็นอาหารเช้าแบบไทยๆที่ชาวต่างชาติหลายคนติดใจจริงๆค่ะหลังจากนั้นมิลาก็ไปเติมความสวยด้วยการต่อขนตาถาวรที่ร้าน Policin Studio โดยเธอเจอช่างคนนี้ใน Instagram ค่ะเธออธิบายว่าการต่อขนตาเป็นวิธีประหยัดเวลาการแต่งหน้าในทุกเช้ามากเธอยกย่องช่างคนนี้ว่าสุภาพอ่อนโยนและใส่ใจในรายละเอียดมากๆเลยค่ะเธอเลือกสไตล์วิสปี้และแสดงให้ผู้ชมเห็นว่าขนตาใหม่ของเธอดูสวยงามและดูเป็นธรรมชาติสุดๆเลยเธอยังแนะนำช่างคนนี้อย่างแน่นอนค่ะหลังจากสวยพร้อมแล้วมิลาและเพื่อนก็เดินทางไปที่สนามบินเพื่อบินไปเชียงใหม่เป็นการโบยบินออกจากกรุงเทพอย่างสวยงามค่ะ
วิดีโอตัดกลับมาที่กรุงเทพอีกครั้งหลังจากการผจญภัยไปที่เชียงใหม่และเกาะเต่ามาแล้วมีล่ากลับมาพร้อมกับ Vlog ใหม่ในโรงแรม Tribe Living เธอกลับมาถ่ายทำเองและอัปเดตว่า Vlog นี้เดินทางมา9วันแล้วและที่น่าทึ่งคือขนตาที่ต่อมายังคงติดอยู่ได้ดีมากแม้จะผ่านอากาศร้อนน้ำทะเลและการดำน้ำมาทั้งหมดเธอยังไม่ลืมที่จะเชิญชวนให้ผู้ชมกดติดตามและเปิดแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดวิดีโอภาคต่อที่กำลังจะมาถึงภารกิจสุดท้ายในกรุงเทพคือการไปที่ตลาดนัดจตุจักรซึ่งเธอขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างไปมิลาเล่าว่าที่นี่คือตลาดนัดกลางวันที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยมีร้านค้ามากกว่า 15,000 ร้านสามารถหาซื้ออะไรก็ได้ที่นี่ซึ่งเหมือนกับประสบการณ์ของนักท่องเที่ยวหลายคนที่ต้องมาสัมผัสความยิ่งใหญ่อลังการของตลาดแห่งนี้เลยค่ะมิล่ายอมรับว่าตลาดนัดวุ่นวายและเต็มไปด้วยผู้คนจนทำให้รู้สึกท่วมท้นเล็กน้อยค่ะมีร้านขายเสื้อผ้าวินเทจและของตกแต่งมากมายพวกเขาแวะซื้อขนมปังกระเทียมปิ้งสุดอร่อยและเพื่อเพิ่มความสดชื่นพวกเขาก็ซื้อชาไทยใส่กลิตเตอร์ที่น่ารักมาจิบด้วยแต่สิ่งที่ทำให้เธอตกใจที่สุดคือการช้อปปิ้งค่ะมิล่าช้อปปิ้งเยอะมากจนต้องถือถุงพรุงพรังและเธอบอกว่าวันนี้เธอใช้เงินซื้อของมากกว่าทั้งทริปเชียงใหม่เกาะเต่าและกรุงเทพรวมกันเสียอีกเธอบอกว่ามันบ้ามากๆเลยค่ะซึ่งเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับทุกคนที่มาเดินตลาดจตุจักรเลยค่ะเพราะมีของน่าซื้อล่อใจเต็มไปหมดพวกเขายังแวะร้านอาหารในศูนย์อาหารเพื่อเติมพลังด้วยต่อมาเธอไปที่บิ๊กซีเพื่อซื้อของฝากและขนมขบเคี้ยวมิล่าบอกว่าห้างนี้ใหญ่โตมากเพราะเขาซื้อขนมมากมายจนเต็มรถเข็นไปหมดมีทั้งเท่าเกลียบหมูหยองทุเรียนทอดมะม่วงอบแห้งและมะพร้าวอบกรอบเป็นของฝากยอดฮิตที่ใครๆก็ต้องซื้อกลับไปกันค่ะและในที่สุดก็ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยนั่นคือการอันบ็อกซิ่งของที่ซื้อมาทั้งหมดในห้องพักค่ะในส่วนของ Big C Hall เธอโชว์ข้าวเกรียบหมูหยองที่เธอชอบมากๆและซื้อทุเรียนทอดกับมะม่วงอบแห้งมาตุนไว้เยอะเลยค่ะแถมยังมีป๊อกกี้รสทุเรียนและมาม่าต้มยำสำเร็จรูปมาด้วยส่วนจตุจักรมาร์เก็ตฮอลล์ก็จัดเต็มไม่แพ้กันเธอโชว์แว่นตาทรงน่ารักที่ซื้อมาใส่ในวันที่ไม่แต่งหน้า750 บาทและกางเกงยีนส์เลวิส์สีดำที่เพื่อนเธอซื้อ 1,600 บาทเธอยังได้เดรสลายดอกไม้น่ารักสำหรับฤดูร้อนกระเป๋าสะพายสีดำและติดพวงมาลัยเป็นของฝากให้พี่สาวด้วยเป็นการช้อปปิ้งที่ประสบความสำเร็จอย่างงดงามเลยค่ะการผจญภัยในกรุงเทพของมิล่ามาถึงตอนจบแล้วค่ะเป็นการจบทริปที่เต็มไปด้วยความหรูหราความวุ่นวายอาหารชั้นยอดและการลาจากที่แสนน่ารักค่ะเริ่มต้นวันที่ 4 อย่างหวานฉ่ำที่เรียวกุคาเฟ่ค่ะร้านนี้ตกแต่งได้สวยงามและให้บรรยากาศร่มรื่นมากๆพวกเขาเริ่มต้นมื้อเช้าด้วยเครื่องดื่มและที่สำคัญคือแผ่นเค้กซูเฟ่ที่ดูน่ารักฟูฟ่องมากๆค่ะมิล่าชิมแล้วก็ยืนยันว่ามันนุ่มฟูและหวานอร่อยมากเป็นการเติมความสุขให้กับวันใหม่ได้ดีเยี่ยมเลยค่ะหลังจากอิ่มของหวานแล้วก็เข้าสู่โหมดมอลล์ฮอปปิ้งค่ะพวกเขาไปเดินเล่นรอบๆห้างหรูในย่านสุขุมวิทเริ่มจาก Emporium และ M Sphere ที่ M Sphere นั้นมีการตกแต่งต้อนรับเทศกาลตรุษจีนด้วยมังกรยักษ์สีสันสดใสและตุ๊กตาหมีแพนด้าจำนวนมากดูน่าตื่นเต้นตื่นตามากๆเลยค่ะมิล่าสังเกตว่าห้างนี้มีหลายชั้นและมีร้านไอเคียอยู่บนชั้น 3 ด้วยค่ะพวกเธอเดินชมร้านแฟชั่นต่างๆแล้วแวะลองแว่นตาแฟชั่นหลายแบบที่ดูเก๋ไก๋น่ารักมากๆเหมือนกับการเดินแฟชั่นโชว์ย่อมๆเลยค่ะจากนั้นก็แวะพักดื่มมัทฉะที่ร้านเดอะมัทฉะโตเกียวก่อนจะได้รับบัตร BTS ฟรีเพราะในช่วงนั้นมีการรณรงค์เรื่องมลพิษทางอากาศซึ่งเป็นเรื่องที่โชคดีมากๆเลยค่ะแต่การขึ้นรถไฟฟ้าก็ไม่ง่ายนะเพราะผู้คนแน่นมากๆจนแทบจะเบียดเข้าไปในขบวนถัดไปไม่ทันแต่สุดท้ายก็ทำสำเร็จค่ะเป็นประสบการณ์รถไฟฟ้าที่ชาวกรุงเทพคุ้นเคยดีเลยนะคะมื้อกลางวันพวกเขาไปที่ร้านสมบูรณ์ซีฟู้ดเพื่อทานปูผัดผงกะหรี่และมะเขือยาวผัดมิล่าชอบปูผัดผงกะหรี่มากๆและบอกว่ามันเติมพลังที่ขาดไปได้ดีส่วนเพื่อนของเธอก็ยืนยันว่ารสชาติอร่อยอย่างแท้จริงค่ะช่วงค่ำเป็นเวลาของการสัมผัสชีวิตยามค่ำคืนที่หลากหลายค่ะพวกเขาไปที่ถนนข้าวสารซึ่งมีบรรยากาศที่วุ่นวายไคโอติกมากๆเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวร้านค้าขายของดนตรีที่ดังกระหึ่มจากหลายร้านเป็นภาพชีวิตยามค่ำคืนที่คึกคักสุดๆเลยค่ะ
จากนั้นพวกเขาก็เดินทางต่อไปยังนานาพลาซ่าเธอแสดงความรู้สึกไม่สบายใจและแปลกที่ได้เห็นภาพการเจรจาระหว่างชายสูงอายุกับหญิงสาวที่อายุน้อยกว่า เธอบอกว่ามันเป็นประสบการณ์ที่น่าขยักขยงและตัดสินใจที่จะไปที่อื่นทันทีเลยค่ะนี่ก็เป็นอีกด้านหนึ่งของกรุงเทพที่นักท่องเที่ยวก็อาจจะเจอได้นะคะซึ่งเป็นประสบการณ์ที่แตกต่างกันไปตามแต่ละบุคคลนะคะเพื่อจบวันสุดท้ายอย่างสวยงามในกรุงเทพพวกเขาเลือกที่จะไปที่ทิชุกะรูฟท็อปบาร์ซึ่งเป็นบาร์บนชั้น40บวกที่มีวิวเมืองยามค่ำคืนที่น่าทึ่งมากๆค่ะมิล่าบอกว่าร้านยุ่งมากแต่วิวจากชั้น48ชดเชยให้ได้หมดพวกเขานั่งจิบเครื่องดื่มและชมแสงไฟของกรุงเทพเป็นการปิดท้ายค่ำคืนสุดท้ายอย่างเป็นทางการก่อนจะเดินทางกลับค่ะเริ่มต้นวันที่5ด้วยการวางแผนมิล่ายอมรับว่าการเดินทางครั้งนี้ผ่านไปเร็วมากและพวกเขามีเวลาอีก1วันเต็มๆก่อนจะขึ้นเครื่องบินเขาวางแผนว่าจะทำกิจกรรมแบบสุ่มๆในวันสุดท้ายนี้ค่ะมื้อกลางวันพวกเขาไปที่ร้านวัฒนาพาณิชย์ที่มีชื่อเสียงเรื่องเนื้อตุ๋นที่เคี่ยวในหม้อใบใหญ่มายาวนานกว่า40ปีมิล่าลองชิมแล้วบอกว่าเนื้อตุ๋นเป็นหนึ่งในเนื้อตุ๋นที่ดีที่สุดที่เธอเคยกินมาส่วนเพื่อนของเธอก็ให้ความเห็นว่ามันเป็นเนื้อตุ๋นที่ดีแต่ไม่ควรคาดหวังว่ามันจะมีความซับซ้อนมากตามที่ได้ยินมาเพราะมันก็คือเนื้อตุ๋นที่ดีนั่นเองซึ่งก็เป็นเรื่องจริงค่ะบางทีอาหารในตำนานก็เป็นแบบนั้นแหละค่ะจากนั้นพวกเขาก็ไปต่อที่ Little Zoo Cafe เป็นคาเฟ่สัตว์เลี้ยงมีค่าเข้า450 บาทพวกเขาได้เจอกับสัตว์น่ารักมากมายเช่นหนูแฮมสเตอร์ลายม้าลายสุนัขพันธุ์คอกี้ที่แต่งตัวน่ารักแร็คคูนที่กำลังนอนหลับสบายอารมณ์และสุนัขตัวเล็กๆหลายสายพันธุ์พวกเขาดูมีความสุขกับการคลอเคลียร์กับสัตว์ต่างๆมากเลยค่ะเป็นกิจกรรมที่น่ารักและผ่อนคลายมากความตื่นเต้นยังไม่หมดค่ะมิล่าบอกว่าพวกเขามาเดินเล่นที่สวนลุมพินีซึ่งขึ้นชื่อเรื่องตัวเงินตัวทองที่เดินเล่นรอบๆสวนเป็นอีกประสบการณ์หนึ่งที่นักท่องเที่ยวทุกคนที่มาสวนลุมก็ต้องเจอเลยนะคะเธอชี้ให้เห็นว่าส่วนนี้สงบและผ่อนคลายมากแม้จะอยู่ใจกลางกรุงเทพพวกเขาเห็นตัวเงินตัวทองตัวยักษ์เดินขึ้นมาจากน้ำและเห็นคนพายเรือเป็ดด้วยค่ะเป็นภาพที่น่ารักและคอนทราสต์กับชีวิตเมืองจริงๆเลยค่ะอาหารค่ำมื้อสุดท้ายพวกเขาทานผัดกะเพราเนื้อสับอีกครั้งซึ่งมิล่าบอกว่าเผ็ดทะลุทะลวงมากๆสงสัยจะเป็นรสชาติที่เธอติดใจแล้วนะคะเนี่ยก่อนจะไปสนามบินพวกเขากลับไปที่ตลาดนัดจตุจักรเพื่อรับเสื้อผ้าสั่งตัดของเพื่อนและลองใส่เชิ้ตที่ตัดมาปิดท้ายทริปด้วยของหวานสุดคลาสสิกของตลาดนัดนั่นคือไอศครีมกะทิที่เสิร์ฟในกะลามะพร้าวพร้อมเครื่องเคียงถึง4อย่างพวกเขาบอกว่าอร่อยและสดชื่นมากมิล่าสรุปว่าไอศครีมกะทินั้นสดชื่นมากและคุ้มค่ามากจริงๆค่ะมิล่ากล่าวขอบคุณสำหรับการรับชมบล็อกนี้และบอกให้ติดตามชมวิดีโอภาคต่อไปของซีรีส์ประเทศไทยและกล่าว Love Myla เป็นการจบบันทึกการเดินทางในกรุงเทพอย่างสวยงามค่ะโอ้โหเป็นการผจญภัย5วันในกรุงเทพที่ครบรสจริงๆเลยนะคะท่านผู้ชมแอดเชื่อว่าทุกคนที่เคยมาเที่ยวกรุงเทพก็คงมีประสบการณ์ที่คล้ายๆกับมิล่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความวุ่นวายของรถติดความอร่อยของอาหารริมทางหรือว่าความตื่นตาตื่นใจของสถานที่ต่างๆค่ะแล้วถ้ามิล่าไปเที่ยวที่อื่นอีกแอดจะรีบมาเล่าให้ฟังอีกนะคะ